แบบว่า Microsoft เพิ่งประกาศงบออกมาคือธุรกิจคลาวด์เขาโตทะลุไปถึง 32%เลยนะครับ อืถือว่าตัวเลขสวยมากเลยนะคะ ใช่ครับ เอาจริง ๆ ตัวเลขระดับนี้ มันควรจะดันให้ตลาดหุ้นวิ่งฉิวเลยถูกไหมแต่ภาพที่เห็นตอนนี้คือมันกลับตาลปัดไปหมดเลย อ่าฮะ ตลาดเทคโนโลยีทั่วโลกร่วงหนักมากค่ะ คือตั้งแต่ฝั่ง Wall Street ลามมาจนถึงตลาดเอเชียอย่างเกาหลีใต้เนี่ยกำลังเจอแรงเทขายแบบหนักหน่วงมาก หุ้นบางตัวในดัชนี KOSP ร่วงลงไป 30-40% จากจุดพีคเลยนะครับ โอ้ลงลึกมากนะคะนั่น มันเกิดอะไรขึ้นกับความย้อนแย้งนี้ครับ คือทำไมบริษัทยักษ์ใหญ่ที่โตระเบิด ถึงทำให้คนเทขายหุ้นหนีตายกันขนาดนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกจากข้อมูลเชิงประจักษ์กันครับ ว่าไอ้ความขัดแย้งระหว่างเม็ดเงินมหาศาลที่ถูกโยนเข้าไปในสมรภูมิ AI กับความอดทนของนักลงทุนที่เริ่มจะหมดลงเนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไง ภาพที่น่าสนใจที่สุดตอนนี้คือความแตกต่างระหว่างรายได้กับกระแสเงินสดค่ะ ยังไงนะครับ คือจีนอยู่ที่ Microsoft โตแรงมาก แต่ถ้าไปดูเพื่อนๆร่วมวงการอย่างกลุ่มที่ต้องใช้โครงสร้างพื้นฐานระดับยักษ์ หรือที่เรียกว่า Hyperscaler ไม่ว่าจะเป็น Alphabet ของ Google หรือ Meta หรือแม้แต่ Tesla ตอนนี้กระแสเงินสดอิสระของพวกเขาเริ่มพลิกกลับมาติดลบเป็นครั้งแรกแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ ติดลบเหรอครับ แปลว่าบริษัทระดับโลกพวกนี้แบบหาเงินมาได้เท่าไหร่ ก็จ่ายออกไปมากกว่าที่หามาได้งั้นเหรอครับ ใช่ค่ะ เพราะเขาต้องเอาเงินไปสร้าง Data Center ซื้อชิป ซื้อการ์ดจอเพื่อประมวลผล AI แบบจัดเต็มมาก คือต้องทุ่มทุนสร้างว่างั้น ถูกต้องค่ะ การลงทุนตรงนี้หรือที่เรียกกันว่า CapEx เนี่ย มันมหาศาลจนกินเงินสดที่หามาได้ไปจนหมดเกลี้ยงเลยค่ะ คือเขาทำไปเพื่อแลกกับการไม่ตกรถขบวน AI นั่นเอง ฟังดูเหมือนนักวิ่งมาราธอนที่รู้ว่ากำลังจะมีแข่งรายการใหญ่นะครับ เลยต้องรีบรูดบัตรเครดิต กู้เงินไปซื้อรองเท้าวิ่งคู่ละหลายแสนมาใส่ก่อน เห็นภาพเลยค่ะ คือเพื่อไม่ให้โดนคู่แข่งทิ้งห่างไงครับ ทั้งที่ก็ยังไม่รู้เลยนะว่า วิ่งจบแล้วจะได้ถ้วยรางวัล หรือแบบจะได้เงินคุ้มค่ารองเท้าหรือเปล่า ใช่เลยค่ะ แล้วประเด็นคือตอนเนี้ยเสียงนกหวีดเพิ่งจะเป่าเริ่มแข่งเอง แต่ธนาคารเริ่มโทรมาทวงดอกเบี้ยค่ารองเท้าแล้วนะคะ อ้าว งานเข้าสิครับแบบนี้ ตลาดทุนเขาก็กำลังตั้งคำถามเดียวกันนี้เลยค่ะ ว่าเงินแสนล้านเหรียญที่ละลายไปกับโครงสร้างพื้นฐาน AI เนี่ยมันจะงอกเงยกลับมาเป็นกำไรได้เมื่อไหร่ ในโลกการเงินเขาเรียกสิ่งนี้ว่าการทวงถาม ROIC ค่ะ หรือผลตอบแทนจากการลงทุน แล้วมีใครตอบได้ไหมครับว่า คุ้มเมื่อไหร่ พอผู้บริหารระดับสูงไม่มีใครตอบได้ชัดเจนว่าจุดคุ้มทุนอยู่ตรงไหน นักลงทุนที่เห็นกำไรในพอร์ตจากหุ้นกลุ่มชิปที่มันวิ่งขึ้นมาแรงมากๆในช่วงก่อนหน้า ก็เลยเลือกที่จะกดปุ่มขายทำกำไร เอาเงินสดเข้ากระเป๋าก่อนดีกว่า อ๋อ คือหนีตายเอาชัวร์ไว้ก่อน ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของโดมิโนเทขายทั่วโลกที่ลามมาถึงเอเชีย ถ้าอย่างนั้นพอพูดถึงชิปและเซมิคอนดักเตอร์ที่ถูกบริษัทพวกนี้กว้านซื้อไปทำ AI หมดเนี่ย โลกก็เลยเข้าสู่สภาวะของขาดแคลนใช่ไหมครับ ขาดแคลนหนักเลยล่ะค่ะตอนนี้ ซึ่งถ้าคิดตามหลักเหตุและผล บริษัทที่ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ก็น่าจะรวยเละสิครับ เพราะของมันขาดตลาด แต่ทำไมพี่ใหญ่ในตลาดหุ้นไทยอย่างเดลต้าถึงเพิ่งรายงานงบไตรมาส 2ออกมาแย่กว่าที่คาดไว้เยอะมากเลยล่ะครับ ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ คือกำไรเขาทำได้แค่ราวๆ 6,000 ล้านบาท จากที่ตลาดคาดกันไว้ตั้ง 9,000 ล้าน หายไปตั้ง1 ใน 3เลยนะครับ จนราคาหุ้นเนี่ยร่วงหลุดแนวรับสำคัญช่วง 295-300 บาทลงมาอย่างน่าตกใจ มันเกิดอะไรขึ้นในห่วงโซ่การผลิตกันแน่ครับ มันมีกลไกทางภูมิรัฐศาสตร์ซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวเลขนี้ค่ะ ปัญหาของเดลต้าไม่ใช่ว่าไม่มีคนซื้อของนะคะ ความต้องการยังสูงมาก แล้วเขาสะดุดตรงไหนครับ ปัญหามันไปอยู่ที่ฝั่งคนขายวัตถุดิบให้เขาหรือเวนเดอร์ค่ะ ซึ่งบังเอิญว่าเวนเดอร์หลักรายหนึ่งในจีนโดนทางฝั่งยุโรปประกาศคว่ำบาตรหรือแซงชั่นนั่นเองค่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะ แปลว่าถ้าเดลต้าใช้ชิ้นส่วนจากโรงงานจีนเจ้านี้ ประกอบเข้าไปในแผงวงจร ก็จะส่งข้ามไปขายที่ยุโรปไม่ได้เลยเหรอครับ ใช่เลยค่ะ ห้ามเด็ดขาดเลย พอส่งไปยุโรปไม่ได้เดลต้าก็เลยต้องวิ่งวุ่นหาคนผลิตวัตถุดิบเจ้าใหม่แบบด่วนที่สุดเลยค่ะ โหหน้ามืดเลยสิครับทีนี้ หน้ามืดจริงๆค่ะ แล้วลองนึกภาพตามนะคะว่าในภาวะที่ชิปและชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ทั่วโลกมันขาดแคลนอย่างหนักอยู่แล้ว การเดินไปเคาะประตูโรงงานใหม่เพื่อขอแทรกคิวซื้อของด่วนเนี่ยสิ่งที่ต้องแลกมาก็คือราคาพรีเมียมมหาศาลค่ะ ก็คือโดนโขกสับราคานั่นแหละ
ถูกต้องค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบมันเลยพุ่งทะลุเพดาน และเข้ามากัดกินอัตรากำไรของบริษัทไปเต็มๆ นี่คือสาเหตุเชิงประจักษ์ที่ว่าทำไมกำไรถึงหายไป1 ใน 3ค่ะ ถ้าอย่างนั้นในวิกฤตของเดลต้าที่ต้องยอมจ่ายแพงเพื่อแย่งของ มันก็ต้องมีคนรับทรัพย์สิครับ บริษัทที่อยู่ต้นน้ำกว่านั้นอย่าง KCE หรือ HADA ที่ผลิตแผ่นวงจรพิมพ์ พวกนี้ก็น่าจะมีอำนาจในการชี้เป็นชี้ตายเลยหรือเปล่า ว่าแบบฉันจะขายราคานี้จะเอาไม่เอา สถานการณ์ตอนนี้อำนาจต่อรองเปลี่ยนมือกว่าอยู่ที่ฝั่งคนผลิตต้นน้ำอย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ เราเห็นร่องรอยการขอปรับขึ้นราคาจากฝั่งผู้ผลิตพวกนี้หลายต่อหลายรอบเลย คือลูกค้าไม่กล้าหือว่างั้น ใช่ค่ะ เพราะลูกค้าปลายน้ำตอนนี้ไม่สนแล้วว่าจะต้องจ่ายแพงแค่ไหน ขอแค่ให้มีของส่งมาป้อนสายการผลิตก็พอ ดังนั้นปัจจัยความขัดแย้งเดียวกันที่บีบต้นทุนเดลต้าให้สูงขึ้น กลับกลายเป็นสปริงบอร์ดที่ดันมาจิ้นให้กับบริษัทต้นน้ำในอุตสาหกรรมเดียวกันเลยค่ะ โลกของการลงทุนนี่มันเป็นเกมที่แบบมีคนเสียก็ต้องมีคนได้จริงๆนะครับ แล้วถ้าเราถอยออกมามองในสเกลที่ใหญ่กว่านั้นล่ะครับ เม็ดเงินมหาศาลที่ถูกเทขายออกมาจากกลุ่มเทคโนโลยีในอเมริกาเนี่ยตอนนี้กระแสเงินทุนหรือฟันฟลอมันกำลังไหลไปหาผลตอบแทนที่ไหนต่อครับ ตอนนี้กระแสเงินทุนเริ่มมองหาของถูกในกลุ่มประเทศเกิดใหม่หรือ MSCI EM ค่ะ ถ้าดูภาพรวมในเอเชีย เราจะเห็นเม็ดเงินไหลเข้าไปกองที่อินโดนีเซียค่อนข้างชัดเจนเลย ทำไมต้องอินโดนีเซียครับเขามีเทคโนโลยีอะไรซ่อนอยู่หรือมีสตอรี่อะไรที่น่าดึงดูด ไม่ใช่เรื่องความล้ำสมัยอะไรเลยค่ะ แต่เป็นเรื่องของ valuation ล้วนๆเลย ถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัด ตลาดหุ้นอินโดนีเซียตอนนี้ซื้อขายกันที่ระดับ PE หรือสัดส่วนราคาต่อกำไรแค่ 8 เท่าเองนะคะ หู8 เท่าเองเหรอครับ ในขณะที่ตลาดหุ้นบ้านเราอยู่ที่ประมาณ16 เท่า แปลว่าแพงกว่าเขาเท่าตัวเลยนะ ใช่ค่ะ แถมอัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นหรือ ROE ของเขาก็สูงกว่าเราด้วย เงินทุนต่างชาติที่มองหาความคุ้มค่า ก็เลยไหลไปทางนั้นก่อนเป็นธรรมดาค่ะ ฟังดูเหนื่อยแทนตลาดหุ้นไทยนะครับ ของเราแพงกว่า แถมผลตอบแทนน้อยกว่า แล้วแบบนี้เงินมันจะมีโอกาสไหลกลับมาบ้านเราในช่วงไตรมาส 4บ้างไหมครับ มีโอกาสค่ะ เพราะจุดแข็งของตลาดหุ้นไทยเวลานี้ไม่ใช่การเติบโตแบบก้าวกระโดด แต่เป็นความเป็น value stock หรือหุ้นคุณค่าค่ะ หุ้นคุณค่าเช่นพวกกลุ่มไหนครับ ลองนึกถึงกลุ่มธนาคารหรือกลุ่มพลังงานใหญ่ๆของบ้านเราดูนะคะ ธุรกิจเหล่านี้อาจจะไม่ได้โตระเบิดปีละ 30% แต่พวกเขามีกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งมาก จ่ายปันผลสม่ำเสมอ คือมั่นคงว่างั้นเถอะ ค่ะ ถ้าพูดถึงที่พักเงินหรือหุ้นที่มีปัจจัยบวกมารองรับเฉพาะตัว ในยุคที่ทุกอย่างดูวุ่นวายไปหมด วันนี้จากบทวิเคราะห์ล่าสุด เรามีข้อมูลของบริษัท 2 แห่งที่น่าสนใจมากครับ มาเริ่มที่ฝั่งโลจิสติกส์อย่าง SJW ก่อนเลย ตัวนี้ได้ประโยชน์อะไรจากความวุ่นวายของโลกครับ อานิสงส์หลักๆของ SJWD มาจากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์และสงครามค่ะ สงครามเลยล่ะครับ ใช่ค่ะ พอมีความไม่สงบเกิดขึ้น เส้นทางเดินเรือระดับโลกก็ต้องอ้อมไกลขึ้น ใช้เวลาขนส่งนานขึ้น สิ่งที่ตามมาคือห่วงโซ่อุปทานรวนไปหมด พฤติกรรมของลูกค้าบริษัทผู้ผลิตต่างๆ ก็เลยต้องเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ เปลี่ยนยังไงครับ จากเดิมที่สั่งของมาแบบ just in time คือมาส่งปุ๊บเข้าลายผลิตปั๊บแบบนั้นเหรอครับ โอ้โห เสียหายหนักเลยนะครับแบบนั้น ทุกบริษัทก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้ระบบ just in case แทนค่ะ คือสั่งของมาตุนไว้ก่อนเยอะๆ เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน พอคนแห่ตุนของ ปริมาณการใช้พื้นที่คลังสินค้าของ SJWD ก็เลยพุ่งสูงขึ้น รายได้ค่าเช่าก็รับเต็ม ใช่เลยค่ะ โอเค คลังสินค้าเต็ม แต่ถ้าราคาน้ำมันดิบโลกพุ่งทะลุเพดานไปไกลๆ จากเรื่องสงครามเนี่ย ต้นทุนค่าขนส่งจะไม่เข้ามากัดกินกำไรของ SJWD จนหมดหรอก นั่นคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่กังวลตอนแรก แต่พอดูข้อมูลเชิงประจักษ์จริงๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ SJWD สามารถบริหารต้นทุนน้ำมันที่สูงขึ้นได้ โดยไม่กระทบมาร์จิ้นเลย เพราะในเวลาที่โลกวุ่นวาย การที่โรงงานผลิตของไม่ได้ เพราะวัตถุดิบมาไม่ถึง ความเสียหายมันมหาศาลกว่าค่าขนส่งที่แพงขึ้นเยอะค่ะ ลูกค้าก็เลยไม่กล้าต่อรองราคา ขอแค่ให้มีของมาส่งก็พอ คือยอมจ่ายแพงแลกความชัวร์ ใช่ค่ะอำนาจต่อรองตรงนี้ทำให้กำไรในไตรมาส 2 ของเขาเตรียมจะทำสถิติสูงสุดใหม่หรือ New Record High ทะลุ 366 ล้านบาทไปแล้วค่ะ ถือว่าแข็งแกร่งมาก ซึ่งจากแนวโน้มทั้งหมดมีการกำหนดราคาเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ตามข้อมูลพื้นฐานไว้ที่ 11 บาทท้วนค่ะ และยังมีอัพไซด์เพิ่มเติมได้อีกนะคะ ถ้าเขามีการกู้เงินไปลงทุนต่อยอดขยายกิจการ
กลายเป็นว่าความกลัวของลูกค้าเนี่ยคือเกราะป้องกันกำไรชั้นดีของบริษัทโลจิสติกยุคนี้เลยนะครับทีนี้มาดูอีกอุตสาหกรรมหนึ่งบ้างครับฝั่งสินค้า IT ค้าส่งอย่าง SYNX อันนี้ได้ประโยชน์เชิงโครงสร้างจากกระแส AI ใช่ไหมครับเกี่ยวแบบเต็มๆเลยค่ะ SYNX เป็นหุ้นค้าส่งที่ตอนนี้กำลังรับอานิสงส์จากวัฏจักรการเปลี่ยนคอมพิวเตอร์รอบใหม่เพื่อให้รองรับระบบ AI ได้หรือยุค AI PC นั่นเองค่ะแล้วมีอะไรอีกไหมครับที่น่าสนใจกว่านั้นคือสัดส่วนรายได้ของ SYNX เกือบ 40% หรือประมาณ 38% เนี่ยมาจากสินค้าของแบรนด์ผลไม้ระดับโลกอย่าง Apple ค่ะฮะแล้วถ้าช่วงที่ผ่านมา Apple มีการปรับฐานราคาสินค้าขึ้นแปลว่า SYNX ที่เป็นคนรับของมาขายส่งก็จะได้ส่วนต่างตรงนี้กว้างขึ้นโดยอัตโนมัติเลยสิครับถูกต้องค่ะแค่ขายของได้เท่าเดิมแต่ราคาป้ายสูงขึ้นมาร์จิ้นก็ขยับตามแล้วแต่มันยังมีอีกแรงหนุนหนึ่งที่ซ่อนอยู่คือเรื่องของแรมค่ะแรมคอมพิวเตอร์เนี่ยหรอครับมันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมจู่ๆถึงกลายเป็นตัวแปรสำคัญคือตอนนี้ Data Center ทั่วโลกแย่งกันซื้อชิปหน่วยความจำไปทำ AI หมดทำให้สายการผลิตแรมสำหรับคอมพิวเตอร์ทั่วไปถูกบีบให้ลดลงของก็เลยขาดตลาดค่ะราคาแรม DDR5 เนี่ยพุ่งจาก 5,000 บาทกระโดดไปถึง 17,000 บาทภายในเวลาแค่ปีเดียวเองนะคะโอ้ขึ้นมา3เท่ากว่าเลยนะครับเนี่ยแปลว่าถ้า SYNX มีการสต็อกของพวกนี้ไว้ตั้งแต่ราคาต้นทุนเดิมแล้วเอามาปล่อยขายตอนนี้นั่นแหละค่ะมันทำให้บริษัทสามารถปรับ Margin แบบส่วนต่างหรือ Net Cross Margin ได้กว้างขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยด้วยแรงส่งทั้งจาก Apple และอุปกรณ์ IT ที่ราคาแพงขึ้นราคาเป้าหมายของ SYNX จึงถูกประเมินไว้ที่ 11 บาท 10 สตางค์ค่ะแถมยังมีอัตราผลตอบแทนเงินปันผลสูงถึง 5-6% ด้วยคุ้มค่าแก่การสะสมเลยล่ะค่ะเป็น2บริษัทที่ได้ประโยชน์จากความปั่นป่วนของโลกได้น่าสนใจมากครับทีนี้กลับมาดูภาพรวมของกราฟ Set Index บ้านเราบ้างในขณะที่ข้างนอกเขาพันผวนกันแบบนี้สัญญาณทางเทคนิคของดัชนีบ้านเราเป็นยังไงบ้างครับตลาดผันผวนแบบนี้ดัชนี Set Index เริ่มมี Upside หรือพื้นที่ในการวิ่งขึ้นค่อนข้างจำกัดแล้วค่ะเราประเมินแนวต้านปะทะระยะสั้นไว้ที่ระดับ 1,665 จุดค่ะทำไมต้องเป็นตัวเลข 1,665 จุดครับเพราะถ้าดัชนีวิ่งทะลุตรงนี้ขึ้นไปมันจะทำให้ valuation ของตลาดหุ้นไทยเริ่มตึงตัวค่ะคือไม่พร้อมสำหรับการเทรดที่ PE สูงกว่า 16 เท่าในสภาวะที่ปัจจัยภายนอกยังไม่นิ่งแบบนี้โซนแนวรับสำคัญจะอยู่ที่ระดับ 1,610 จุดบวกลบนิดหน่อยค่ะแต่ถ้ามีแรงกระแทกหนักๆแนวรับลึกสุดที่เป็นเขตฐานสะสมเลยจะอยู่ที่ 1,544 จุดค่ะแปลว่าถ้าย่อลงมาถึงโซนนี้ก็เป็นจังหวะทยอยเก็บหุ้นได้ใช่ไหมครับใช่ค่ะถือเป็นจังหวะที่น่าสะสมหุ้นกลุ่ม value และ domestic play อย่างที่บอกไปตอนต้นเช่นกลุ่มธนาคารที่ทรงตัวได้ดีแม้กำไรไม่ได้หวือหวาเพราะ valuation ต่ำและปันผลเด่นค่ะฟังดูเหมือนตอนนี้กระแสเงินสดโลกกำลังก้าวลงจากรถสปอร์ตเทคโนโลยีที่ขับเร็วแต่เริ่มเสียศูนย์แล้วมาขอนั่งพักในรถ SUV ครอบครัวคันใหญ่ๆอย่างหุ้นแบงก์หรือค้าปลีกไทยที่แบบอาจจะวิ่งไม่เร็วแต่โครงสร้างมันแข็งแรงและปลอดภัยกว่าในเวลานี้เลยนะครับเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะดังนั้นสรุปกลยุทธ์การลงทุนในช่วงที่ตลาดยังต้องจับตาความไม่แน่นอนทั้งเรื่องการเลือกตั้งสหรัฐสงครามในตะวันออกกลางและการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือการบริหารหน้าตักหรือ position sizing ค่ะก็คือต้องจัดสรรเงินทุนอย่างระมัดระวังไม่ควรไปเล่น leverage จนเกินตัวในกลุ่มที่ valuation ตึงเปรี้ยใช่ไหมครับใช่ค่ะเก็บกระสุนไว้แล้วหาจังหวะรับหุ้นพื้นฐานดีตามแนวรับที่เราให้ไว้จะปลอดภัยกว่าค่ะชัดเจนครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการเจาะลึกข้อมูลแบบนี้ก็สามารถส่งกำลังใจสนับสนุนทีมงานและมดงานเบื้องหลังของเราผ่านฟีเจอร์ Super Thanks ได้เลยนะครับใช่ค่ะทุกการสนับสนุนเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะและสำหรับใครที่ฟังจบแล้วคิดว่ากลุ่มไหนจะได้ประโยชน์จากฟันโฟลรอบหน้ามากที่สุดพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้นะครับหรือถ้าอยากให้ทีมงานไปถอดรหัสหุ้นตัวไหนมาให้ฟังเป็นตัวถัดไปก็พิมพ์ชื่อหุ้นทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยครับเราอ่านคอมเมนต์ของทุกท่านอยู่นะคะก่อนจากกันวันนี้ครับเราได้ยุนเรื่องการแห่สร้าง Data Center เพื่อรองรับ AI กันจนชินหูละแต่มีใครเคยประเมินบ้างไหมครับว่าถ้า Data Center ทุกแห่งสร้างเสร็จและเปิดใช้งานพร้อมกันหมดการแย่งทรัพยากรน้ำและไฟฟ้ามหาศาลเนี่ยมันจะก่อให้เกิดวิกฤตสิ่งแวดล้อมระดับไหนเป็นประเด็นที่น่าคิดมากค่ะและเมื่อถึงวันที่กฎหมายด้าน ESG ทั่วโลกตื่นตัวแล้วเข้ามาเบรกเรื่องนี้
วัฏจักรของ AI และหุ้นชิปที่วิ่งกันทะลุฟ้าจะไปจบลงที่ตรงไหน ฝากไว้ให้ลองนำไปคิดต่อกันดูนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทีมงานเบื้องหลังต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่ง